5 ขั้นตอนเมื่อมือถือโดนน้ำขั้นตอนที่1ครับเอามือถือแช่ถังข้าวสารขั้นตอนที่1ถอดอุปกรณ์เสริมทั้งหมดออกครับไม่ว่าจะเป็นเคสสายชาร์จ power bank นะครับขั้นตอนที่2ปิดเครื่องให้สนิทครับขั้นตอนที่3ใช้ผ้าสะอาดหรือทิชชู่ก็ได้เช็ดเครื่องให้แห้งสนิทเลยครับขั้นตอนที่4ใช้ไดร์เป่าผมหรือเครื่องเป่าลมร้อนไล่ความชื้นผ่านทางช่องชาร์จหรือรูลำโพงล่างรูลำโพงบนขั้นตอนที่5 Nope. ขั้นตอนที่5ลองเปิดเครื่องดูถ้าเปิดไม่ติดอย่าเพิ่งเสียบสายชาร์จให้นำเครื่องเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านท่านครับสุดท้ายแล้วถ้าหากลูกค้ายังไม่สบายใจก็ให้นำเครื่องเข้าไปเช็คที่ศูนย์บริการใกล้บ้านท่านได้เลยครับหรือส่งมาที่เรา All in Service Max สาขากังสดานขอบคุณครับโอ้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